ขอมคือมหาอำนาจโบราณผู้สร้างนครวัดนครธมอันเกรียงไกรขอมคือศัตรูที่บรรพบุรุษไทยในนามแห่งสุโขทัยต้องต่อสู้เพื่อสร้างอาณาจักรอันเป็นอิสระ นี่คือภาพจำทางประวัติศาสตร์ที่เราทุกคนถูกสอนและเติบโตมาพร้อมกับมัน ภาพของขอมที่ถูกตีตราให้เท่ากับเขมรบรรพบุรุษของชาวกัมพูชาในปัจจุบันอย่างไม่มีข้อโต้แย้งแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าภาพจำที่เราเชื่อมั่นมาตลอดกำลังถูกสั่นคลอนด้วยหลักฐานชิ้นสำคัญที่ไม่ได้ถูกค้นพบในประเทศไทยไม่ได้อยู่ในกัมพูชาแต่กลับถูกค้นพบในใจกลางอาณาจักรพุกามแห่งเมียนมาจะเกิดอะไรขึ้นถ้านักวิชาการต่างชาติกำลังยื่นหลักฐานชิ้นหนึ่งให้เราพร้อมกับบอกว่าขอมที่เรารู้จักอาจมีตัวตนที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยเข้าใจยินดีต้อนรับสู่ถอดรหัสเงามืด Dark Decode TH วันนี้เราจะมาถอดรหัสคำที่ทรงพลังและเป็นปริศนาที่สุดคำหนึ่งในประวัติศาสตร์อุษาคเนย์คำว่าขอมคือมหาอำนาจโบราณผู้สร้างนครวัดนครธมอันเกรียงไกรขอมคือศัตรูที่บรรพบุรุษไทยในนามแห่งสุโขทัยต้องต่อสู้เพื่อสร้างอาณาจักรอันเป็นอิสระ นี่คือภาพจำทางประวัติศาสตร์ที่เราทุกคนถูกสอนและเติบโตมาพร้อมกับมัน ภาพของขอมที่ถูกตีตราให้เท่ากับเขมรบรรพบุรุษของชาวกัมพูชาในปัจจุบันอย่างไม่มีข้อโต้แย้งแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าภาพจำที่เราเชื่อมั่นมาตลอดกำลังถูกสั่นคลอนด้วยหลักฐานชิ้นสำคัญที่ไม่ได้ถูกค้นพบในประเทศไทยไม่ได้อยู่ในกัมพูชาแต่กลับถูกค้นพบในใจกลางอาณาจักรพุกามแห่งเมียนมาจะเกิดอะไรขึ้นถ้านักวิชาการต่างชาติกำลังยื่นหลักฐานชิ้นหนึ่งให้เราพร้อมกับบอกว่าขอมที่เรารู้จักอาจมีตัวตนที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยเข้าใจเพื่อที่จะไขปริศนานี้เราต้องละทิ้งภาพจำเดิมๆแล้วเปิดใจรับความเป็นไปได้ใหม่ๆที่ซ่อนอยู่ในหลักฐานทางประวัติศาสตร์จากนานาชาตินี่คือ3ทฤษฎีที่เราจะมาถอดรหัสกัน ทฤษฎีที่ 1 การถอดรหัสเชิงภาษาศาสตร์ขอมคือชื่อของอักษรไม่ใช่เชื้อชาติ The Script Theory ทฤษฎีแรกนี้เสนอว่าบรรพบุรุษของเราไม่ได้ใช้คำว่าขอมเพื่อเรียกคนแต่ใช้เรียกเทคโนโลยีการเขียนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนั้นลองเปรียบเทียบกับโลกปัจจุบันคนอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันสเปนเวียดนามต่างก็ใช้อักษรโรมันหรือ A B C ในการเขียนภาษาของตนเองแต่เราไม่เคยเรียกพวกเขาทั้งหมดว่าเป็นชาวโรมันเพราะอักษรโรมันเป็นเพียงระบบที่พวกเขารับมาปรับใช้เช่นเดียวกันอักษรขอมโบราณซึ่งมีรากมาจากอักษรปัลลวะของอินเดียใต้ก็เปรียบเสมือนระบบปฏิบัติการหรือฟอนต์แห่งอารยธรรมในอุษาคเนย์ยุคนั้นใครก็ตามที่ต้องการจารึกเรื่องราวสำคัญทางศาสนาหรือการปกครองก็จำเป็นต้องใช้อักษรนี้ดังนั้นการที่ศิลาจารึกพุกามใช้อักษรขอมแต่เป็นภาษาไทยก็อาจหมายถึงคนไทยโบราณได้ยืมระบบการเขียนของขอมมาใช้บันทึกภาษาของตนเองในมุมมองนี้ขอมจึงเป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มวัฒนธรรมผู้ใช้อักษรขอมซึ่งอาจมีทั้งคนพูดภาษาเขมรคนพูดภาษามอญและคนพูดภาษาไทยรวมอยู่ในนั้นทฤษฎีที่ 2 การถอดรหัสเชิงรัฐศาสตร์ขอมคือมหาอำนาจทางใต้ The Southern Power Theory ทฤษฎีนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นโดยเสนอว่าขอมเป็นคำทางการเมืองที่คนสุโขทัยยุคแรกใช้เรียกมหาอำนาจที่พวกเขาต้องต่อสู้ด้วยซึ่งมหาอำนาจนั้นอาจไม่ใช่ขอมแห่งนครวัดแต่คืออาณาจักรละโหวหรือลพบุรีหลักฐานจากต่างชาติสนับสนุนแนวคิดนี้อย่างน่าทึ่งราวปีพ.ศ. 1896 หรือค.ศ. 1296 โจต้ากวานทูตชาวจีนจากราชวงศ์หยวนได้เดินทางไปยังนครธมและอาศัยอยู่ที่นั่นนานกว่า1 ปีในบันทึกที่ชื่อว่าบันทึกว่าด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีของเจินละเขาได้เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่า
สงครามกับชาวสยามนั้นทำให้ประเทศชาติเสียหายอย่างสิ้นเชิง นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าจีนในยุคนั้นมองว่าสยามกับเจินละซึ่งหมายถึงเขมรนครธมเป็นคนละกลุ่มอำนาจและกำลังทำสงครามกันอยู่ ย้อนกลับไปเก่ากว่านั้นราวปีพศ 1593 หรือคศ 1050 ศิลาจารึกของอาณาจักรจำปาในเวียดนามได้บันทึกการจับเฉลยศึกจากสงคราม โดยมีการแยกประเภทเฉลยไว้อย่างชัดเจนว่ามีทั้งเฉลยชาวกะแวหรือควีซึ่งหมายถึงเขมรนครธมและเฉลยชาวเสียมซึ่งนักประวัติศาสตร์คิดว่าคือคนไทยหลักฐานทั้งสองชิ้นนี้บ่งชี้ว่าชาวสยามหรือคนไทยมีตัวตนและมีบทบาททางการเมืองในดินแดนนี้มานานแล้วและมีศูนย์กลางอำนาจที่สำคัญคืออาณาจักรละโหวซึ่งเป็นรัฐที่รับเอาวัฒนธรรมขอมทั้งศาสนาศิลปะและการปกครองมาใช้อย่างเข้มข้นแต่ผู้คนส่วนใหญ่กลับพูดภาษาไทยดังนั้นเมื่อพ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมืองทำการปลดแอกสุโขทัยศัตรูที่เขาขับไล่ออกไปอาจไม่ใช่ขอมเขมรจากนครวัดแต่เป็นขอมสยามจากละโหวขอมในพงศาวดารสุโขทัยจึงอาจเป็นรหัสที่หมายถึงคนไทยด้วยกันเองแต่เป็นกลุ่มอำนาจเก่าที่พวกเขาล้มล้างนั่นเองทฤษฎีที่ 3 การถอดรหัสเชิงอารยธรรมขอมคือผู้เจริญแล้ว The Civilized Theory ทฤษฎีสุดท้ายนี้คือแนวคิดที่อาจจะสมบูรณ์ที่สุดและสามารถอธิบายทุกอย่างได้ นั่นคือขอมไม่ใช่ทั้งเชื้อชาติไม่ใช่ทั้งการเมืองแต่เป็นสถานะทางอารยธรรม Civilizational Status ในยุคพุทธศตวรรษที่ 12-18 ความเป็นขอมคืออะไรมันคือการนับถือศาสนาฮินดูพราหมณ์และพุทธมหายานมันคือการใช้ภาษาสันสกฤตเป็นภาษากลางของชนชั้นสูงและใช้ในพิธีกรรมมันคือการสร้างปราสาทหินและเทวสถานขนาดใหญ่และมันคือการปกครองในระบบเทวราชาที่กษัตริย์คือสมมุติเทพดังนั้นคนพูดภาษาเขมรที่นครธมสร้างนครวัดก็คือขอมเช่นเดียวกันและในขณะเดียวกันคนพูดภาษาไทยที่ละโวสร้างพระปราง3 ยอดก็คือขอมเช่นเดียวกันนี่คือคำอธิบายที่ทำให้จิ๊กซอว์ทั้งหมดลงล็อกมันอธิบายได้ว่าทำไมราชาศัพท์และวัฒนธรรมชั้นสูงของไทยถึงมีรากมาจากขอมมากมายไม่ใช่เพราะเราไปยืมหรือลอกของศัตรูมาแต่เป็นเพราะบรรพบุรุษสายหนึ่งของเราที่ละโวก็คือขอมเช่นกันเราไม่ได้ลอกเลียนแบบใครแต่เรากำลังสืบทอดมรดกของตัวเราเองท้ายที่สุดแล้วจากหลักฐานศิลาจารึกผู้กามบันทึกของโจต้ากวานและจารึกจำปาได้ทำให้เราเห็นว่าสมการที่เราเคยท่องจำมาตลอดว่าขอมเท่ากับเขมรนั้นอาจเป็นเพียงการมองประวัติศาสตร์ที่เรียบง่ายเกินไปเงามืดที่ปกคลุมคำว่าขอมมานานหลายร้อยปีอาจกำลังคลี่คลายออกเผยให้เห็นภาพที่ซับซ้อนและน่าทึ่งกว่านั้นขอมอาจไม่ใช่เชื้อชาติแต่คือวัฒนธรรมคือภาษาเขียนคือสถานะของผู้เจริญแล้วในยุคสมัยของตนบางทีเงามืดของขอมอาจไม่ใช่เงาของชนชาติอื่นที่อยู่ห่างไกลแต่คือเงาของบรรพบุรุษสายหนึ่งของเราเองผู้ยิ่งใหญ่และทรงอิทธิพลที่รอคอยการถอดรหัสเพื่อให้เราเข้าใจรากเหง้าและตัวตนของเราได้อย่างสมบูรณ์และภาคภูมิใจยิ่งขึ้นแล้วสำหรับคุณล่ะครับคุณคิดว่าขอมคือใครร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในคอมเมนต์หากคุณชื่นชอบการไขปริศนาดำมืดเช่นนี้อย่าลืมกดติดตามช่องถอดรหัสเงามืด Dark Decode สำหรับวันนี้สวัสดีครับ